สวัสดีค่ะวันนี้จะพาต่อ Lego Creator นะคะตัวนี้ต่อเครื่องบินได้2แบบเรืออีกแบบหนึ่งค่ะเริ่มกันเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเครื่องบินแบบแรกอย่าลืมติดตามตอนที่2ในวิดีโอต่อไปนะคะ